ตัวอย่างของบทคัดย่อแบบ informative ก็จะมีวัตถุประสงค์ขึ้นมาเลย The aim of this study was to aim ก็คือวัตถุประสงค์ of this study ของงานวิจัยนี้ was to บวก verb ช่องที่หนึ่งอันนี้เป็นลักษณะของการเขียนประโยควัตถุประสงค์ was to อะไรบวก verb ช่องที่หนึ่ง investigate ก็คือค้นหา the use of an ultrasonic cell นะคะการใช้ ultrasonic cell to determine เพื่อที่จะตัดสิน crude oil properties คุณสมบัติของน้ำมันดิบ in particular oil density แล้วก็เฉพาะเจาะจงลงไปที่ density ก็คือความหนาแน่นของน้ำมันทำยังไง An ultrasonic cell was constructed เขาก็ทำ ultrasonic cell ขึ้นมานะคะ was constructed เป็น passive voice นะคะถูกทำขึ้นมา to measure the speed of sound เพื่อวัดความเร็วของเสียง and tested in a crude oil sample แล้วก็ทำการทดสอบตัวอย่างของน้ำมันดิบนะคะมีมี A อยู่ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ a crude oil sample เนี่ยก็คือคำนามหลักนะคะคือคำว่า sample นี่นับได้เพราะนั้นข้างหน้าสุดก็คือต้องมี article ที่ชี้เฉพาะนะคะว่าเป็นเอกพจน์นะคะ sample หนึ่งอัน The speed of sound was measured at temperature between ความเร็วของเสียงเนี่ยก็วัดที่อุณหภูมิอยู่ระหว่างนะคะ between 260 and 411 Kelvin นะคะK อันนี้เขาจะนิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะคะระดับอุณหภูมิแบบนี้ at pressure up to 75 mps นะคะเพราะนั้นส่วนเนี้ยส่วนที่เป็นสีฟ้าที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็น methodology หรือเป็นระเบียบวิธีวิจัยนะคะเขาอธิบาย2ประโยคเราเข้าใจนะคะว่าเขาทำยังไง The measurement were shown แสดงให้เห็นผลการวัดนะคะแสดงให้เห็น were shown to lead to นำไปสู่อะไร An accurate determination of the bubble point of the oil ที่ทำให้การตัดสินเนี่ยมีความถูกต้องของ a bubble ที่มันเป็นฟองขึ้นมา This indicate that อันเนี้ยชี้ให้เห็นว่า this refer ถึงอะไรก็ refer ถึง the measurement were shown to lead to an accurate determination of the bubble point of the oil แสดงให้เห็นว่า there is a possible มีความเป็นไปได้นะคะ there is there are there was there were a possibility ความเป็นไปได้ of obtaining fluid density ของการที่เราจะเอาความหนาแน่นของเหลวเนี่ย from sound speed measurement จากการวัดโดยใช้ความเร็วของเสียง and suggest that และก็มีข้อแนะนำว่า it is possible มันเป็นไปได้นะคะ to measure sound absorption ที่จะวัดการดูดซึมของเสียงนะคะ with an ultrasonic cell โดยการใช้ ultrasonic cell to determine oil viscosity เพื่อที่จะวัดตัดสินความหนืดของน้ำมันเพราะฉะนั้นส่วนแรกนะคะส่วนแรกก่อนที่จะเป็นสีฟ้าขีดเส้นใต้เนี่ยก็จะเป็นส่วนวัตถุประสงค์แล้วก็ที่เป็นเราคาดสีฟ้าไว้เนี่ยก็เป็นระเบียบวิธีวิจัยแล้วก็จะเป็น result ตรงที่เราขีดเส้นใต้นะคะตั้งแต่ the measurement ไปจนถึง of the oil หลังจากนั้น this indicate that มาจนจบเป็น conclusion เป็นการสรุปลงความเห็นของผู้เขียนหรือนักวิจัยอันนี้ก็เป็น informative abstract จะเห็นว่าการเขียนบทคัดย่อของเขาจะเอาเฉพาะประเด็นหลักนะคะใจความสำคัญเน้นเนื้อออกมาเลยน้ำไม่เอา
ตั้งแต่วัตถุประสงค์ระเบียบวิธีวิจัยผลแล้วก็สรุปออกมาเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า abstract เนี่ยจะสั้นแล้วประโยคที่เขาใช้เนี่ยเขาก็จะใช้ประโยคใจความเดียวใช้ประโยคเชิงซ้อนประโยค complex sentence ประโยคใจความซ้อนเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันต่อไปเป็นแบบที่สองนะคะ indicative abstract บทคัดย่อประเภทนี้นะคะจะพบในเรียงความหนังสือบทบรรณาธิการหรือรายงานการทบทวนเอกสารการวิจัยบทคัดย่อแบบ indicative ประกอบไปด้วย3ส่วนคือขอบเขตของงานเขียนกำหนดขอบเขตให้ผู้อ่านเขารู้ว่าเราจะเขียนถึงประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้แล้วเราก็มีการให้เหตุให้ผลมีการแสดงการโต้แย้งหรือ argument หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผู้เขียนก็จะต้องสรุปลงความเห็นของตนเองนะคะ conclusion ขอบเขตนะคะอย่างที่ดิฉันบอกหมายถึงจุดเน้นของงานเขียนเราจะโฟกัสไปที่ตรงไหนนะคะเราจะเขียนเรื่องอะไรบ้างเราจะเขียนในarea ไหนในสาขาไหนนะคะของวิชาการในส่วนของการให้เหตุให้ผลหรือการโต้แย้งเนี่ยก็จะต้องเป็นเหตุเป็นผลมีการอ้างอิงมีประเด็นหลักของเนื้อหาเนี่ยก็จะต้องมีผลงานวิจัยหรือมีทฤษฎีมาประกอบการโต้แย้งการให้เหตุให้ผลอย่าพูดลอยๆเราอภิปรายถกแถลงไปเนี่ยเราต้องมีงานวิจัยรองรับมีทฤษฎีรองรับส่วนสุดท้ายนะคะการสรุปลงความเห็นของผู้เขียนอันนี้สำคัญเราตั้งประเด็นขึ้นมานะคะคือเรากำหนดขอบเขตเรามีการให้เหตุให้ผลมีการโต้แย้งนะคะมีทฤษฎีมีงานวิจัยมารองรับอภิปรายถกแถลงเสร็จเรียบร้อยเราต้องลงความเห็นของเรานะคะไม่อย่างนั้นไม่จบคนอ่านก็จะเหมือนลอยอยู่ลงไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่คอนคลูดเรายังไม่สรุปเพราะฉะนั้นเราต้องสรุปประเด็นสำคัญของเอกสารสรุปประโยชน์หรือการนำไปใช้ดูตัวอย่าง types of female power ก็คืออำนาจ female ผู้หญิงประเภทนะคะของอำนาจของผู้หญิงนี่ in Jane Austen Price and Prejudice are discussed เนี่ยเขากำหนดขอบเขตแล้วว่าเขากำลังจะพูดถึงประเภทของอำนาจของผู้หญิงในไหนใน Jane Austen Pride and Prejudice เขาจะ discuss จะเอามาอภิปรายถกแถลงอันนี้กำหนดสโคป Mrs. Bennet and Charlotte Lucas นะคะ Bennet กับ Charlotte เนี่ย present the lack of power การขาดอำนาจขาดพลังอำนาจ possessed by married women in the middle class ที่เป็นของนะคะ possess เนี่ยเป็นของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ married women เป็นพหูพจน์ women เป็นเอกพจน์ที่แต่งงานแล้ว of the middle class ของชนชั้นกลาง Lady Catherine and Caroline Brickley นะคะก็ผู้หญิงสองคนนะคะ demonstrate สาธิต the power of wealthy demonstrate คือแสดงสาธิตให้เห็นของพลังอำนาจของ wealthy ความร่ำรวย single women ของผู้หญิงโสด to occasionally ที่อะไร faulted rules of etiquette คือโอ้อวดนะคะ rules กฎระเบียบของ etiquette ก็คือของพวกผู้ดีนะคะต่างๆ Linda Bennett นะคะ Linda Bennett represents นะคะเป็นได้เสนอ the risk of female power ความเสี่ยงนะคะของพลังอำนาจของผู้หญิง when Bristow
นะคะเมื่ออะไรเมื่อให้แก่ to immature a woman ให้แก่ผู้หญิงที่ยังไม่เติบโตเต็มที่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ but นะคะเขาแสดงการขัดแย้งแล้วนะว่าคนเนี้ยทำอย่างนี้แต่ Elizabeth and Jane Bennet characterize นะคะก็ให้คุณสมบัติ the positive personal and social aspect ให้มาในทางด้านส่วนบุคคลและสังคมที่เป็นผลนะคะผลทางด้านสังคมและก็บุคคลเนี่ยที่เป็นบวกของ women ของผู้หญิง who recognize their own power over self ผู้ซึ่งรู้ recognize นะคะรู้จำได้ยอมรับนับถือ their own power over self ของการมีพลังอำนาจที่อยู่เหนือตัวเขาเองทีนี้แปลสรุปให้คร่าวๆเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจว่าสโคปนะคะก็คืออยู่ตรงที่เราขีดเส้นใต้นะคะตั้งแต่คำว่า types of female power ไปจนถึง are discussed แล้ว argument นี่ก็ตรงที่เราไม่ได้ขีดเส้นใต้มาสรุป but Elizabeth and Jane Bennet ถึง over self อันนี้คือผู้เขียนเขาสรุปลงความเห็นของเขานะคะเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ปั๊บ informative abstract indicative abstract มีความแตกต่างกันถ้าเป็น informative จะเป็นเรื่องการวิจัยเพราะฉะนั้นจะต้องมีองค์ประกอบครบนะคะคือมีวัตถุประสงค์มีระเบียบวิธีวิจัยผลการวิจัยแล้วก็สรุปแต่ถ้าเป็น indicative abstract ก็จะบอกขอบเขตนะคะแล้วก็มีการให้เหตุให้ผลมีการโต้แย้งแล้วก็สรุปเพราะนั้นส่วนที่เหมือนกันระหว่าง informative กับ indicative นี่ก็คือจะต้องมีส่วนสรุปนะคะส่วน informative เนี่ยเขาใช้คำว่าวัตถุประสงค์แต่ใน indicative เขาใช้ว่า scope ซึ่งถ้าให้ดิฉันตีความดิฉันก็บอกว่าเหมือนกันก็คือบอกวัตถุประสงค์ของงานเขียนชิ้นนี้นะคะส่วนรายละเอียดของ informative ก็จะเป็นระเบียบวิธีวิจัยผลการวิจัยแต่ใน indicative นี้จะเป็นการโต้แย้งเป็นการให้เหตุให้ผลทุกท่านก็ทราบแล้วนะคะว่าบทคัดย่อคืออะไรมีท่าที่อะไรมีความสำคัญยังไงมีกี่ประเภทแต่ละประเภทมีคุณลักษณะยังไงดิฉันก็ขอสรุปสั้นๆนะคะว่าบทคัดย่อเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งของบทความวิจัยและบทความวิชาการหรืองานเขียนอื่นๆเพราะบทคัดย่อจะสรุปประเด็นหลักกล่าวถึงระเบียบวิธีวิจัยผลการวิจัยที่โดดเด่นเพื่อดึงดูดผู้อ่านให้เขาไปอ่านบทความดังนั้นนักวิจัยนักวิชาการหรือผู้เขียนบทความวิจัยบทความวิชาการต้องให้ความสำคัญกับบทคัดย่อไม่ว่าท่านจะเขียนแบบ informative หรือ indicative abstracts ก็ตามสวัสดีค่ะ